สวัสดีค่ะพบกับช่อง Eat with ปลา ASMR นะคะวันนี้จะพามากินตำซั่วค่ะแล้วก็ทีเด็ดของเราก็คือไก่ทอดนะคะวันนี้ลงมือทำไก่ทอดเองเลยไม่รู้จะกรอบหรือเปล่านะคะกรอบไม่กรอบเดี๋ยวมาดูกันมากินด้วยกันค่ะมาค่ะทุกคนมากินน้ำกันจ้าใส่มือรถนะจ้าเบิ้งไก่กันจ้าว่าไก่มันจะกรอบบ่กรอบค่ะสูตรนี้กรอบใช้ได้เลยค่ะอันนี้จะเป็นตัวแป้งนะคะที่เหลือเลยลองทอดแบบแผ่นดูใช้ได้เลยค่ะสูตรนี้มาดูกรอบประกรอบร้องอีกเทียนึงจ้ะน้ำจิ้มไก่รู้สูตรแล้วไม่ต้องไปซื้อเขากินละกรอบถูกใจมากค่ะทุกคนมาเลยจ้ะมากินไก่กรอบกับหนูไปเฮ็ดกินเบิ่งจังเบิ่งเลยจ้ะตำป่า
ส้มตำไก่ทอดสุดๆเลยค่ะกรอบสะเทือนถึงหูข้าวเหนียวจำน้ำปลานี่จ้ะจำลงไปรสมาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันจ้านี่จ้ะ
จิ้มน้ำปลาแซ่บสุดๆจ้ะแซ่บค่ะมื้อนี้ชิมไก่ตำป่าก็เผ็ดจ้ะเผ็ดมากยังกรอบอยู่เลยค่ะอันนี้น่าจะกินไม่หมดนะเก็บไว้กินต่อ อ
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ